วิดีทัศน์ประกอบการจากการเรียนรู้ที่2เรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชุมชนและประเทศคุณเคยเจอถนนพังแล้วไม่มีใครซ่อมไหมหรือเคยสงสัยไหมว่าเราต้องจ่ายภาษีทำไมแล้วกฎหมายที่ดูไกลตัวจริงๆแล้วมันเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเราขนาดไหนในโครงงานนี้นักเรียนจะได้สำรวจกฎหมายระดับชุมชนและประเทศทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมความสงบเรียบร้อยภาษีแรงงานสาธารณสุขและการมีส่วนร่วมของพลเมืองในการแก้ปัญหาท้องถิ่นนักเรียนรวมกลุ่มกันเลือกประเด็นปัญหาใกล้ตัวเช่นเสียงดังจากร้านอาหารขยะล้นถังในชุมชนหรือการละเมิดสิทธิในที่สาธารณะพวกเขาศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้องวางแผนแก้ไขและนำเสนอทางออกเชิงสร้างสรรค์ผลลัพธ์ของโครงงานนี้ไม่ใช่แค่รายงานหรือโปสเตอร์แต่คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้เรียนและชุมชนรอบตัวกฎหมายไม่ใช่เรื่องของนักกฎหมายเท่านั้นแต่คือเครื่องมือของพลเมืองในการสร้างชุมชนให้น่าอยู่และเยาวชนก็มีพังพอที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่วันนี้